ในชีวิตหนึ่งใครหลายๆคนคงได้เจอกับอุปสรรคมากมายและที่ทุกคนต้องเจอคือคำของคนรอบๆตัวที่คอยบั่นทอนจิตใจจนบางคนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่แต่ต่างจากชีวิตของพี่น้องคู่ที่เราจะกล่าวถึงต่อไปนี้ผู้ที่ไม่เคยคิดว่าคำร้ายๆเหล่านั้นจะมาทำร้ายพวกเขาได้มิหนำซ้ำยังกลายเป็นเติมเชื้อเพลิงพลังงานให้พวกเขาได้หลายเท่าตัวพี่น้องคู่นี้เป็นฝาแฝดที่เกิดมาพร้อมกับคำว่าพรสวรรค์ในด้านฟุตบอลที่เป็นศูนย์แต่ด้วยใจรักในเวลาที่เขาไปดูพี่ชายซ้อมบอลเขาทั้งคู่จะแอบเล่นฟุตบอลกันที่ด้านหลังของสนามและในช่วงวัยเด็กที่ทั้งคู่เริ่มเล่นฟุตบอลด้วยกันก็ยังไม่สามารถลงสนามได้จนวันที่มีการแข่งขันโค้ชทีมในเวลานั้นได้พูดกับทั้งคู่ว่าเอ็ง2คนดูเด็กคนนี้เล่นนะมันได้เป็นตัวจริงทั้งที่เป็นรุ่นน้องเองนั่นเป็นคำสบประมาทแรกที่เด็กทั้ง2คนต้องเผชิญแต่คำพูดนั้นหาได้ทำร้ายเด็ก2คนนั้นได้ไหมกลับกันทำให้ทั้งคู่ฮึดสู้และได้ตัดสินใจออกมาฝึกฟุตบอลตามอะคาเดมี่ข้างนอกเพื่อพัฒนาทักษะให้กับตัวเองดีกว่านั่งอยู่กับเพื่อนที่ข้างสนามพร้อมทั้งออกตระเวนแข่งขันฟุตบอลเดินสายระดับเยาวชนเพื่อขัดเกลาฝีเท้าและประสบการณ์และในความพยายามนั้นทำให้ฟอร์มทั้งคู่ไปเข้าตาแมวมองของอาแบกสโมสรพันธมิตรของ BEC เทโรและได้รับโอกาสในการเซ็นสัญญาเป็นเยาวชนฝึกหัดทีมมังกรไฟและจากนั้นด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีทั้งคู่จึงได้เริ่มก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของ BEC เทโรและความพยายามที่มุ่งมั่น1ใน2ได้ติดทีมชาติตะลุยซีเกม2019ที่ประเทศฟิลิปปินส์ในฐานะแบ็คซ้ายทีมชาติไทยอายุไม่เกิน23ปีอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ในทัวร์นาเมนต์นั้นมันกลับกลายเป็นจุดกำเนิดของคำต่อว่าจากคนทั่วโลกโซเชียลถึงฟอร์มการเล่นที่ผิดแปลกไปจนกลายเป็นคนละคนท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อันหนักหน่วงจนแทบไม่มีจุดยืนในสังคมชายหนุ่มผู้โดดเดี่ยวท่ามกลางความสับสนว่าตนเป็นหนังคำวิจารณ์ที่เขาว่ากันไหมได้โทรกลับมาหาคู่หูที่ไม่เคยห่างกันและต่างคอยให้กำลังใจกันและในความเป็นนักสู้ผู้มีพรแสวงของทั้งคู่ทำให้เขาทั้งสองมีรายชื่อติดโผเข้าแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน23ปีและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทยที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จเขาทั้งสองได้รับคำชมจากทั่วทั้งประเทศและเป็นเหมือนดั่งยางลบที่ลบคำวิจารณ์ต่างๆที่ติดอยู่บนกระดานดำที่เรียกว่าใจออกไปจนหมดเกลี้ยงและทุกคนจะจำพวกเขาไว้ในฐานะนักเตะผู้ไม่เคยมีคำร้ายใดๆทำอันตรายได้คู่แฝดอักษรสีปาแปงทิตาวีอักษรสีและโชแปงทิตาธรอักษรสี